ประวัติแมทธิวดีนฉันทวานิชแมทธิวฉันทวานิชหรือแมทธิวพอลดีนเป็นที่รู้จักในชื่อแมทธิวดีนเกิดเมื่อวันที่29สิงหาคมพ.ศ. 2521ปัจจุบันอายุ41ปีเป็นนักร้องและนักแสดงลูกครึ่งไทยออสเตรเลียสัญชาติไทยนับถือศาสนาพุทธสำเร็จการศึกษาระดับไฮสคูลจากประเทศออสเตรเลียและระดับอุดมศึกษาจากมหาวิทยาลัยรังสิตแมทธิวดีนเข้าสู่วงการโดยมีแมวมองพบขณะเดินเล่นจากนั้นได้รับการติดต่อให้ไปถ่ายแบบและได้ถ่ายแบบนิตยสารพลอยแกมเพชรมีผลงานอัลบั้มเพลงชุดแรกกับค่ายแกรมมี่ชุดโค้ดเลิฟและชุดต่อมาชุดแมทธิวคลายแม็กจากนั้นย้ายสังกัดไปยัง RSและมีผลงานอัลบั้มชุดแมทธิวแมเนียอีกทั้งยังร้องเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องเซ็กโฟนและเคยเป็นวีเจทางช่อง MTV Thailand อีกทั้งยังมีผลงานการแสดงภาพยนตร์เรื่องสวนสนุกผีและต่อมาในปี2552ได้เป็นผู้เข้าแข่งขันในรายการซูเปอร์สตาร์ที่สุดแห่งดาวในฤดูกาลที่2และนอกจากนี้เขายังได้รับหน้าที่เป็นพิธีกรการแข่งขันไทยไฟอีกด้วยทางด้านชีวิตครอบครัวแมทธิวดีนสมรสกับลิเดียสรันรัตน์วิสุทธิธาดานักร้อง R&B ชาวไทยหลังจากคบหาดูใจกันมาราว9ปีมีบุตรด้วยกัน2คนคนโตชื่อน้องดีแลนทาวินดีนเกิดเมื่อวันที่19กรกฎาคมพ.ศ. 2559และคนเล็กชื่อน้องเดมี่ดีนเกิดเมื่อวันที่16สิงหาคม2562และนอกจากนี้แมทธิวยังได้เปิดค่ายมวยเป็นของตัวเองโดยได้ทุ่มเงินกว่า10ล้านบาทเปิดค่ายมวยโดยใช้ชื่อว่าคงสิทธาถามว่าสาเหตุที่เลือกเปิดค่ายมวยแมทธิวได้เปิดเผยว่าเพราะส่วนตัวชอบกีฬาชนิดนี้มาตั้งแต่เด็กรู้สึกสนุกที่ได้ออกกำลังกายด้วยการต่อยมวยอีกทั้งเวลาเดินทางไปต่างประเทศเพื่อนๆที่รู้ว่าเป็นลูกครึ่งไทยมักจะชอบถามว่ารู้จักมวยไทยไหมชกมวยเป็นหรือเปล่าเลยมองว่ามวยไทยดังและจากที่เป็นพิธีกรในรายการไทยไฟท์ทำให้รู้จักเทรนเนอร์และคนในวงการมวยหลายคนเลยมองว่าหากจะเปิดค่ายมวยคงไม่ใช่เรื่องยากรวมถึงอยากมีส่วนร่วมในการอนุรักษ์มวยไทยในที่สุดก็เลยตัดสินใจเปิดค่ายมวยดังกล่าวผลงานละครปี2552นักสู้นอกสังเวียนราชินีเจ้าสังเวียนปี2553นักฆ่าขนตางอนเทพบุตรมายาเทพธิดาจำแรงเจ็ดประจันบานปี2554เส้นตายสลายโสดเสา5ตอนทัพทีมสยามปี2555รักออกอากาศฉันรักเธอนะทนายสื่อรักลับลวงหลอนปี2556แผนร้ายพ่ายรักยมบาลเจ้าขากองร้อยกระทะเหล็กชาติเจ้าพระยาวิมานมะพร้าวปี2557คัพเค้กรักล้นครีมเจ้าสาวสลาตันลูกผู้ชายพันดีอนินทิตาแสนดีเดอะซีรีส์ปี2558ชาติเจ้าพระยาตอนสิงห์สี่แควหัวใจปัตตภีเลื่อมสลับลายปี2559หน้ากากนางเอกปี2560ภารกิจลิขิตหัวใจระเริงไฟปี2561ลิขิตรักปี2562แพ้กลางคืน